หมากาหมาจรสัปดาห์นี้ตอนเยี่ยมบ้านโกเอ็มหลังจากที่โกเอ็มได้พาน้องจิ๋มไปเข้าฝูงกับครูหนึ่งวันนี้ครูหนึ่งได้มาเยี่ยมถึงบ้านพร้อมทั้งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของโกเอ็มและลูกๆเรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยเธอคนนั้นทำไมมาเดินคนเดียวข้างถนนเขาคนนั้นที่ควรดูแลเธอดันไปอยู่ไหนเพราะอะไรจะมีแต่เธอหัวเดียวกับ4 ขา